ในใจกลางของมณฑลหูหนานประเทศจีนคือที่ตั้งของจางเจียเจี้ยดินแดนที่ดูเหมือนจะหลุดออกมาจากนอกโลกบนพื้นที่อุทยานป่าแห่งชาติกว้างใหญ่กว่า48ตารางกิโลเมตรที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่ภูเขาและป่าไม้ธรรมดาแต่เป็นการผสมผสานระหว่างธรณีวิทยาอันน่าทึ่งระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์และวัฒนธรรมชนเผ่าพื้นเมืองที่สืบทอดมานับพันปีจางเจียเจี้ยคือแรงบันดาลใจหลักของภูเขาลอยฟ้าบนดาวแพนโดราจากภาพยนตร์เรื่องอวตารซึ่งนำไปสู่การตั้งสโลแกนแพนโดรานั้นไกลแต่จางเจียเจี้ยอยู่ใกล้แค่เอื้อมซึ่งกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวพุ่งสูงขึ้นจาก1 ล้านคนในปี 2008 เป็นกว่า30 ล้านคนในเวลาต่อมาคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปสัมผัสธรรมชาติที่น่าทึ่งราวกับมาจากโลกคู่ขนานมรดกล้ำค่าที่สะท้อนวิวัฒนาการของโลกเมื่อแผ่นดินถูกแกะสลักด้วยพลังธรรมชาติอันยิ่งใหญ่จนกลายเป็นดินแดนมหัศจรรย์ที่หาที่เปรียบไม่ได้อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยตั้งอยู่ในเขตอู่หลิงหยวนมณฑลหูหนานประเทศจีนเป็นความมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยาที่ได้รับการสถาปนาเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของจีนในปี 1982 และขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี 1992 รวมถึงเป็นอุทยานธรณีโลกในปี 2004 พื้นที่กว่า 48.1 ตารางกิโลเมตรนี้เต็มไปด้วยเสาหินทรายควอตซ์กว่า 3,103 ต้นซึ่งส่วนใหญ่สูงกว่า 200 เมตรแต่บางต้นนั้นสูงเกิน 400 เมตรย้อนไปราว 380 ล้านปีก่อนในยุคดีโวเนียนที่นี่เคยเป็นมหาสมุทรที่มีการสะสมของตะกอนจนเกิดชั้นหินทรายหนากว่า 500 เมตรก่อนจะเกิดการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกครั้งใหญ่ยกตัวขึ้นมาเป็นพื้นดินอย่างที่เห็นในปัจจุบันหลักฐานทางธรณีวิทยาระบุว่าการกัดเซาะโดยน้ำทะเลเป็นสาเหตุสำคัญที่สร้างสถาปัตยกรรมตามลักษณะชายฝั่งโบราณทั้งถ้ำทะเลที่เกิดจากคลื่นซัดฐานหินจนเป็นโพรงรวมถึงสะพานหินและเสาหินโดดเดี่ยวที่เหลือจากการพังทลายของหน้าผาเมื่อแผ่นดินยกตัวพ้นน้ำกระบวนการเยือกแข็งและละลายตัวตลอดหลายพันปีทำให้น้ำที่แทรกในรอยแยกขยายตัวและหดตัวสลับกันจนหินกระเทาะออกเป็นรูปทรงซับซ้อนนอกจากนี้ยังมีแรงลมอุณหภูมิและการกัดเซาะจากน้ำฝนที่เป็นปัจจัยร่วมโดยเฉพาะกระบวนการ extended relief สภาวะที่อัตราการกัดเซาะจากด้านล่างเร็วกว่าการกัดเซาะจากด้านบนกระบวนการนี้เกิดขึ้นเมื่อแม่น้ำกัดเซาะและตัดลึกลงไปในชั้นหินจากด้านล่างเร็วกว่าที่ส่วนยอดของเสาหินจะผุกร่อนตามธรรมชาติถึงประมาณ100เท่าทำให้ลำธารยิ่งลึกแต่ว่ายอดเสายังคงความสูงจนดูตระหง่านขึ้นเรื่อยๆแม้ชั้นหินจะสะสมมานานหลายร้อยล้านปีแต่จากการวิเคราะห์ด้วยสารกัมมันตรังสีพบว่าเสาหินเหล่านี้เพิ่งก่อรูปทรงชัดเจนเมื่อประมาณ 100,000 ถึง 200,000 ปีที่แล้วเท่านั้นเนื่องจากในอดีตเคยมีชั้นหินทรายเหล็กที่แข็งแกร่งทำหน้าที่เป็นเหมือนหมวกป้องกันการสึกกร่อนเมื่อส่วนป้องกันนี้พังทลายลงหินทรายที่อ่อนนุ่มกว่าเบื้องล่างจึงถูกกัดเซาะอย่างรวดเร็วจนเกิดเป็นป่าหินที่ถือได้ว่ายังหนุ่มมากในทางธรณีวิทยากระบวนการอันเชื่องช้าแต่ทรงพลังนี้เองที่เปลี่ยนอดีตพื้นมหาสมุทรให้กลายเป็นดินแดนมหัศจรรย์ยอดส่วนที่งดงามระดับโลกอย่างเจียเจี้ยโซนท่องเที่ยวธรรมชาติที่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยเปรียบเสมือนกำแพงเมืองจีนธรรมชาติด้วยแนวสันแคบและหน้าผาชันที่ดูยิ่งใหญ่และดิบเถื่อนราวกับหลุดมาจากต่างดาวเสาหินทรายเหล่านี้คือแรงบันดาลใจหลักของภูเขาลอยฟ้าฮาเลลูยาบนดาวแพนโดราในภาพยนตร์อวตารโดยเฉพาะยอดเขาเสาฟ้าใต้ Southern Sky Column หรือนานเทียนอีจูที่สูงกว่า 1,000 เมตรซึ่งเป็นต้นแบบสำคัญให้ทีมสร้างสรรค์ภาพยนตร์ด้วยรูปทรงธรณีวิทยาที่แปลกตาประกอบกับทะเลหมอกที่ปกคลุมเกือบตลอดปีซึ่งช่วยบดบังส่วนฐานจนดูเหมือนยอดเขากำลังลอยอยู่บนท้องฟ้าจริงๆหลังความสำเร็จของภาพยนตร์ในปี 2010 ทางการจีนได้เปลี่ยนชื่อยอดเขานี้เป็นอวตารฮาเลลูยาเมลเทนอย่างเป็นทางการเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวภายใต้สโลแกนแพนโดรานั้นไกลแต่จางเจียเจี้ยนั้นใกล้อย่างไรก็ตามรัฐบาลจีนเคยสั่งถอดภาพยนตร์เรื่องนี้ออกจากโรงแบบ 2 มิติหลังจากฉายได้เพียง 14 วันเนื่องจากกังวลว่าเนื้อหาการถูกขับไล่ออกจากที่ทำกินของชาวนาวีอาจทำให้ประชาชนเชื่อมโยงกับการเวรคืนที่ดินในชีวิตจริงนอกจากอวตารแล้วความงามของป่าหินแห่งนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจและสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ชื่อดังอีกหลายเรื่องเช่นไซอิ๋วอีกด้วย น
จางเจียเจี้ยได้รับฉายาว่า Natural Oxygen Bar เนื่องจากมีอัตราการปกคลุมของป่าไม้สูงถึง 69.62% ซึ่งสูงที่สุดในประเทศจีนพื้นที่แห่งนี้จึงอุดมด้วยอากาศบริสุทธิ์และไอออนลบหนาแน่นช่วยให้ผู้มาเยือนรู้สึกสดชื่นและฟื้นฟูร่างกายจากความเหนื่อยล้าโดยมีจัตุรัสออกซิเจนบาร์ตั้งอยู่ห่างจากประตูทิศใต้เพียง500เมตรเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางเดินชมธรรมชาติอย่างลำธารแซ่ทองGolden Whip Stream หุบเขาที่ยาวถึง 7.5 กิโลเมตรซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามและเงียบสงบสมาคมบริการอุตุนิยมวิทยาแห่งจีน CMSA ได้รับรองจางเจียเจี้ยเป็น China Natural Oxygen Bar มาตั้งแต่ปี 2016 โดยพิจารณาจากคุณภาพสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมส่งผลให้ความนิยมพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วโดยในปี 2018 มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปยังแหล่งออกซิเจนบาร์ทั่วประเทศเพิ่มขึ้นกว่า 200%นอกจากนี้พื้นที่ดังกล่าวยังใช้จัดกิจกรรมกีฬาระดับโลกเช่นการแข่งขันวิ่งมาราธอนและการปั่นจักรยานนานาชาติเพื่อดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวที่รักสุขภาพและโหยหาธรรมชาติอย่างแท้จริงสะพานกระจกจางเจียเจี้ยคือหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลกด้วยความสูงเหนือพื้นหุบเขา300เมตรยาว385เมตรและกว้าง6เมตรครองสถิติสะพานคนเดินพื้นกระจกที่สูงและยาวที่สุดในโลกรองรับผู้เข้าชมพร้อมกันได้ถึง800คนศาสตราจารย์แฮมโดตันผู้ออกแบบตั้งใจให้สะพานนี้หายตัวไปเพื่อเคารพความงามของธรรมชาติโดยใช้คานเหล็กหนาเพียง60เซนติเมตรแต่ออกแบบให้โปร่งใสเห็นก้นหุบเขาชัดเจนแผ่นพื้นทำจากกระจกลามิเนต3ชั้นหนา50มิลลิเมตรคันด้วยวัสดุเซนทรีกลาสที่ทนทานสูงซึ่งสะพานได้ผ่านการทดสอบแรงลมพายุพิกัด 201.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง40ตันโดยแผ่นกระจกจะโก่งตัวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและนอกจากนี้ยังเคยมีการสาธิตความปลอดภัยโดยใช้ค้อนปอนทุบกระจกจนร้าวแล้วให้คนลงไปกระโดดเพื่อพิสูจน์ว่าโครงสร้างยังคงรูปอยู่ได้แม้ภายใต้แรงกดดันมหาศาลนอกจากสะพานแก้วยังมีลิฟต์ไปหลงหรือลิฟต์ร้อยมังกรที่ได้รับการรับรองจาก Guinness World Record ว่าเป็นลิฟต์กลางแจ้งที่สูงที่สุดในโลกด้วยความสูงรวม326เมตรตัวโครงสร้างถูกสร้างติดกับหน้าผาหินทรายควอตซ์แบ่งเป็นส่วนที่ฝังในภูเขา154เมตรและโครงสร้างเหล็กบนหน้าผา171.4เมตรประกอบด้วยลิฟต์แก้ว2ชั้นจำนวน3ตัวซึ่งพานักท่องเที่ยวขึ้นสู่ยอดเขาได้ในเวลาเพียง1นาที32วินาทีโดยลิฟต์แต่ละตัวสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ประมาณถึง50คนต่อเที่ยวการก่อสร้างลิฟต์ไปหลงเริ่มในปี 1999 โดยวิศวกรต้องขุดอุโมงค์และปล่องเข้าไปในหน้าผาหินทรายที่เลือกสรรมาอย่างดีแม้การสร้างลิฟต์ในพื้นที่มรดกโลกของยูเนสโกจะเคยเป็นประเด็นถกเถียงแต่ในมุมการอนุรักษ์ลิฟต์นี้ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้หลายด้านทั้งช่วยให้นักท่องเที่ยวไม่ต้องค้างคืนจนสามารถรื้อถอนโรงแรมในอุทยานออกไปได้ลดความเสียหายของทางเดินเท้าตามภูเขาและย่นระยะเวลาเดินทางบนถนนภูเขาที่อันตรายจาก3ชั่วโมงให้เหลือเพียงการรอคิวลิฟต์สั้นๆเท่านั้นท่ามกลางยอดเขาที่ดูเหมือนไร้ผู้คนยังมีวิถีชีวิตของชาวถูเจียที่ผูกพันกับธรรมชาติอย่างเหนียวแน่นชาวถูเจียมีชื่อเสียงในการสร้างที่อยู่อาศัยที่เรียกว่าเตี้ยวเจียวโหลหรือบ้านไม้แบบยกพื้นสูงที่สร้างขึ้นตามลาดเขาโดยใช้เสาไม้รองรับโครงสร้างเพื่อให้สามารถตั้งอยู่บนพื้นที่ลาดชันได้การออกแบบนี้ชั้นล่างใช้สำหรับเลี้ยงสัตว์ในขณะที่ชั้นบนเป็นพื้นที่พักอาศัยและห้องนอนและโครงสร้างบ้านเน้นการระบายอากาศที่ดีช่วยป้องกันความชื้นและเชื้อราจากสภาพอากาศกึ่งเขตร้อนชื้นที่มีฝนตกชุกในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเสาหินทรายสูงตระหง่านชาวถูเจียได้แสดงความมานะในการทำเกษตรกรรมที่เรียกว่านาข้าวบนสวงสวรรค์พวกเขาใช้ภูมิปัญญาในการสลักหน้าผาหินทรายอันสูงชันให้กลายเป็นนาขั้นบันไดเพื่อปลูกข้าวโพดและพืชผักชาวถูเจียมีภาษาและวัฒนธรรมเป็นของตนเองแม้จะไม่มีตัวอักษรใช้แต่พวกเขามีศิลปะการแสดงที่ถ่ายทอดความผูกพันกับธรรมชาติเช่นระบำเหมาถือกูที่การเต้นจะแต่งกายด้วยชุดที่ทำจากหญ้าแห้งทั้งหมดชาวถูเจียยังคงรักษาความเชื่อดั้งเดิมอย่างการบูชาบรรพบุรุษและความเชื่อเรื่องวิญญาณรวมถึงลัทธิเต๋าในอดีตพวกเขาจะมีการสวดภาวนาก่อนออกล่าสัตว์และให้ความสำคัญกับข้อห้ามทางธรรมชาติเช่นห้ามผู้ชายสวมเสื้อกันฝนฟางถือถังเปล่าหรือจอบเข้าบ้านและห้ามผู้หญิงนั่งบนธรณีประตู
ชาวทูเจียบางส่วนอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ยากภายในอุทยานเช่นหมู่บ้านเซียวจือซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ในหุบเขามานานหลายศตวรรษปัจจุบันมีการใช้แนวคิดทางนโยบายที่เรียกว่าเที่ยวข้างบนพักข้างล่างเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมส่งผลให้มีการรื้อถอนโรงแรมและที่พักบนยอดเขาและสนับสนุนให้ผู้คนย้ายลงไปอาศัยอยู่ที่ฐานเขาแทนเพื่อลดปริมาณขยะและน้ำเสียในเขตมรดกโลกแห่งนี้ส่วนผสม CBD ใน Immunity Gummies มีกลไกช่วยลดการอักเสบและไม่ถูกจัดเป็นยาเสพติดครับทำให้ผู้บริโภคนั้นไร้ความกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงโดยผลิตภัณฑ์นี้ช่วยเสริมการฟื้นตัวของร่างกายหลังจากทำงานหนักออกกำลังกายหรือในช่วงที่พักผ่อนน้อยได้เป็นอย่างดีโดยผู้ใช้ที่ไปคอนเสิร์ตหรือว่าออกกำลังกายหนักกลับมาแล้วรับประทานอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายไม่อ่อนเพลียและไม่เจ็บป่วยง่ายเหมือนเคยครับแล้วทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ